ว่าเราทุกคนที่นี้มีความรู้สึกเป็นสุขเวลาที่เห็นจงระลึกถึงพระคุณนี้เถิดขอพระวจนะของพระสัจจาสถิตในท่านแห่งกัน
ค
Abangan niyo. Kahit naagusin man ako. She waits to send it.กรุณาหยอดเหรียญ
Next station Interchange with the Gold Line.